ปัญจาวุธชาดกว่าด้วยการบรรลุธรรมอันเกษมพระไตรปิฎกอรรถกถาปัญจาวุธชาดกพระบรมศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารทรงปรารภภิกษุผู้มีความเพียรหย่อนรูปหนึ่งตลาดพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่าโยอลิเนนะจิตเตนะดังนี้พระบรมศาสดาตรัสเรียกภิกษุนั้นมาแล้วตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุจริงหรือที่เขาว่าเธอเป็นผู้มีความเพียรย่อหย่อนเมื่อเธอกราบทูลว่าจริงพระเจ้าข้าจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุแม้ในการก่อนบัณฑิตทั้งหลายกระทำความเพียรในที่ที่ควรประกอบความเพียรก็ได้บรรลุถึงราชสมบัติได้แล้วทรงนำเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ในอดีตการครั้งพระเจ้าพรหมทัตสวยราชสมบัติในกรุงพาราณสีพระโพธิสัตว์บังเกิดในคัพพโพธลพระมเหสีของพระราชาองค์นั้นในวันที่จะถวายพระนามพระโพธิสัตว์ราชตระกูลได้เลี้ยงพราหมณ์108ให้อิ่มหนำด้วยของที่น่าปรารถนาทุกประการแล้วสอบถามลักษณะของพระกุมารพวกพราหมณ์ผู้ฉลาดในการทำนายลักษณะเห็นความสมบูรณ์ด้วยลักษณะแล้วก็พากันทำนายว่าข้าแต่มหาราชเจ้าพระกุมารสมบูรณ์ด้วยบุญญาธิการเมื่อพระองค์เสด็จสวรรคตแล้วจักต้องได้ครองราชสมบัติจักมีชื่อเสียงปรากฏด้วยการใช้อาวุธ5 ชนิดเป็นอัครบุรุษในชมพูทวีปทั้งสิ้นเพราะเหตุได้ฟังคำทำนายของพราหมณ์ทั้งหลายเมื่อจะขนานพระนามก็เลยขนานให้ว่าปัญจาวุธกุมารครั้นพระกุมารนั้นถึงความเป็นผู้รู้เดียงสาแล้วมีพระชนได้16 พรรษาพระราชาตรัสเรียกมาแล้วรับสั่งว่าลูกรักเจ้าจงเรียนศิลปศาสตร์เถิดพระกุมารกราบทูลว่าหม่อมฉันจะเรียนในสำนักของใครเล่าพระเจ้าข้าพระราชารับสั่งว่าไปเถิดลูกจงไปเรียนในสำนักอาจารย์ทิสาปาโมทย์ณตากศิลานครแคว้นคันธาระและพึงให้ทรัพย์นี้เป็นค่าบูชาคุณอาจารย์แก่ท่านด้วยแล้วพระราชทานทรัพย์1,000ส่งไปแล้วพระราชกุมารเสด็จไปในสำนักทิสาปาโมทย์นั้นทรงศึกษาศิลปะรับอาวุธ5 ชนิดที่อาจารย์ให้กราบลาอาจารย์จากนครตักศิลาเหน็บอาวุธทั้ง5กับพระกายเสด็จดำเนินไปทางเมืองพาราณสีพระองค์เสด็จมาถึงดงตำบลหนึ่งเป็นดงที่สิเลสโลมยักษ์สิงสถิตอยู่ครั้งนั้นพวกมนุษย์เห็นพระกุมารที่ปากดงพากันห้ามว่าพ่อมานพผู้เจริญท่านอย่าเข้าไปสู่ดงนี้ในดงนั้นมียักษ์ชื่อสิเลสโลมะสิงอยู่มันทำให้คนที่มันพบเห็นตายมามากแล้วพระโพธิสัตว์ระวังพระองค์ไม่คลั่นคล้ามเลยมุ่งเข้าดงถ่ายเดียวเหมือนไกรสอนราชสีห์ผู้ไม่คลั่นคล้ามฉะนั้นพอไปถึงกลางดงยักษ์ตนนั้นมันก็แปลงกายสูงชั่วลำตาลศีรษะเท่าเรือนยอดในตาแต่ละข้างขนาดเท่าล้อเกวียนเขี้ยวทั้ง2แต่ละข้างขนาดเท่าหัวปลีตูมหน้าขาวท้องด่างมือเท้าเขียวแล้วสำแดงตนให้พระโพธิสัตว์เห็นร้องว่าเจ้าจะไปไหนหยุดนะเจ้าต้องเป็นอาหารของเรา
ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์ตวาดมันว่าไอ้ยักษ์เราเตรียมตัวแล้วจึงเข้ามาในดงเจ้าอย่าเผลอตัวเข้ามาใกล้เราเพราะเราจะยิงเจ้าด้วยลูกศรอาบยาพิษให้ล้มลงตรงนั้นแหละแล้วใส่ลูกศรอาบยาพิษอย่างแรงยิงไปลูกศรไปติดอยู่ที่ขนของยักษ์ทั้งหมดพระโพธิสัตว์ปล่อยลูกศรไปติดกันลูกแล้วลูกเล่าทยอยออกไปด้วยอาการอย่างนี้สิ้นลูกศรถึง50 ลูกทุกลูกไปติดอยู่ที่ขนของมันเท่านั้นยักษ์สลัดลูกศรทั้งหมดให้ตกลงที่ใกล้ๆเท้าของมันนั่นแหละแล้วลี่เข้าหาพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์กลับตวาดมันอีกแล้วชักพระขันออกฟันพระขันยาว33 นิ้วก็ติดขนมันอีกทีนั้นจึงแทงมันด้วยหอกสัตว์แม้หอกสัตว์ก็ติดอยู่ที่ขนนั่นเองครั้นพระโพธิสัตว์ทราบอาการที่มันมีขนเหนียวแล้วจึงตีมันด้วยตะบองแม้ตะบองก็ไปติดที่ขนของมันอีกนั่นแหละพระโพธิสัตว์ทราบอาการที่มันมีตัวเหนียวเป็นตัวก็สำแดงสีหนาฏอย่างไม่คลั่นคลามประกาศก้องร้องว่าเฮ้ยไอ้ยักษ์เจ้าไม่เคยได้ยินชื่อเราผู้ชื่อว่าปัญจาวุธกุมารเลยหรือเมื่อเราจะเข้าดงที่เจ้าสิงอยู่ก็เตรียมอาวุธมีธนูเป็นต้นเข้ามาเราเตรียมพร้อมเข้ามาแล้วทีเดียววันนี้เราจักตีเจ้าให้แหลกเป็นจุลวิจุลไปเลยลางโถมเข้าต่อยด้วยมือข้างขวามือข้างขวาก็ติดขนต่อยด้วยมือซ้ายมือซ้ายก็ติดอีกเตะด้วยเท้าขวาเท้าขวาก็ติดอีกเตะด้วยเท้าซ้ายเท้าซ้ายก็ติดอีกคิดว่าต้องกระแทกมันให้แหลกด้วยศีรษะแล้วก็กระแทกด้วยศีรษะแม้ศีรษะก็ไปติดที่ขนของมันเหมือนกันพระโพธิสัตว์ติดตรึงแล้วในที่ทั้ง5แม้จะห้อยตรงเตงอยู่ก็ไม่กลัวไม่สะทกสะท้านเลยยักษ์จึงคิดว่าบุรุษนี้เป็นเอกเป็นดุจบุรุษสีหะเป็นบุรุษอาชาไนยไม่ใช่บุรุษธรรมดาถึงจะถูกยักษ์อย่างเราจับไว้ได้แม้มาดว่าความสะดุ้งก็หามีไม่ในทางที่เราฆ่าคนมามากไม่เคยเห็นบุรุษอย่างนี้สักคนหนึ่งเลยเพราะเหตุไรหนอบุรุษนี้จึงไม่กลัวยักษ์ไม่อาจจะกินพระโพธิสัตว์ได้จึงถามว่าดูก่อนมานพเพราะเหตุไรหนอท่านจึงไม่กลัวตายพระโพธิสัตว์ตอบว่ายักษ์เอ๋ยทำไมเราจักต้องกลัวเพราะในอัตภาพหนึ่งความตายนั้นเป็นของแน่นอนทีเดียวอีกประการหนึ่งในท้องของเรามีวชิราวุธถ้าเจ้ากินเราก็จะไม่สามารถทำให้อาวุธนั้นย่อยได้อาวุธนั้นจะต้องบาดไส้พุงของเจ้าให้ขาดเป็นชิ้นเล็กๆบ้างใหญ่บ้างทำให้เจ้าถึงสิ้นชีวิตได้ด้วยเหตุดังกล่าวมานี้เราก็จะต้องตายด้วยกันทั้ง2 คนด้วยเหตุนี้เราจึงไม่กลัวตายในว่าคำว่าวชิราวุธนี้พระโพธิสัตว์ตัดหมายถึงอาวุธคือยานในภายในของพระองค์ยักษ์ฟังคำนั้นแล้วคิดว่ามานพนี้คงพูดจริงทั้งนั้นชิ้นเนื้อแม้ขนาดเท่าเม็ดถั่วเขียวจากร่างของบุรุษสีหาผู้นี้ถ้าเรากินเข้าไปในท้องแล้วจักไม่อาจให้ย่อยได้เราจักปล่อยเขาไปดังนี้แล้วเกิดกลัวตายจึงปล่อยพระโพธิสัตว์กล่าวว่า
พ่อมานพท่านเป็นบุรุษสีหาเราจักไม่กินเนื้อของท่านละท่านพ้นจากเงื้อมือของเราเหมือนดวงจันทร์พ้นจากปากราหูเชิญท่านไปเถิดมวลญาติมิตรจะได้ดีใจลำดับนั้นพระโพธิสัตว์จึงตรัสกับยักษ์ว่าดูก่อนยักษ์เราต้องไปก่อนส่วนท่านได้กระทำอกุศลไว้ครั้งหนึ่งก่อนแล้วจึงได้เกิดเป็นผู้ร้ายกาจมืออาบด้วยเลือดมีเลือดเนื้อของคนอื่นเป็นภักษาแม้ถ้าท่านดำรงอยู่ในอัตภาพนี้ยังจะกระทำอกุศลกรรมอยู่อีกก็จะไปสู่ความมืดมนจากความมืดมนนับแต่ท่านพบเราแล้วเราไม่อาจปล่อยให้ท่านทำอกุศลกรรมอยู่ได้แล้วจึงตัดโทษของทุศีลกรรมทั้งห้าโดยในมีอาทิอย่างนี้ว่าขึ้นชื่อว่ากรรมคือการยังสัตว์ให้มีชีวิตให้ตกล่วงไปย่อมทำสัตว์ให้เกิดในนรกในกำเนิดเดรัจฉานในเปรตวิสัยและในอสุรกายครั้นมาเกิดในมนุษย์แล้วก็ทำคนให้เหมือนคนมีอายุสั้นแล้วทรงแสดงอานิสงส์ของศีลทั้งห้าขู่ยักษ์ด้วยเหตุต่างๆแล้วทรงแสดงธรรมทรมานจนหมดพยศร้ายชักจูงให้ดำรงอยู่ในศีลห้ากระทำยักษ์นั้นให้เป็นเทวดารับเลียกรรมในดงนั้นแล้วตักเตือนด้วยอภมาทธรรมออกจากดงบอกแก่มนุษย์ที่ปากดงโสดอาวุธทั้งห้าประจำพระองค์เสด็จไปสู่กรุงพาราณสีเฝ้าพระราชบิดาพระราชมารดาภายหลังได้ครองราชย์ก็ทรงปกครองโดยธรรมทรงบำเพ็ญบุญมีทานเป็นต้นเสด็จไปตามยถากรรมพระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วครั้นตรัสรู้แล้วจึงตรัสพระคาถานี้มีความว่านรชนใดมีจิตไม่ท้อแท้มีใจไม่หดหู่บำเพ็ญกุศลธรรมเพื่อบรรลุความเกษมจากโยคะนรชนผู้นั้นพึงบรรลุความสิ้นสังโยชน์ทุกอย่างโดยลำดับดังนี้ในพระคาถานั้นประมวลความได้ดังนี้บุรุษใดมีใจไม่หดหู่คือไม่ท้อแท้ลวนเลมีใจไม่หดหู่โดยปกติเป็นผู้มีอัธยาศัยแน่วแน่มั่นคงจำเริญเพิ่มพูนธรรมได้ชื่อว่ากุศลได้แก่โพธิปักขิยธรรม37ประการเพราะเป็นธรรมที่ปราศจากโทษบำเพ็ญวิปัสสนาด้วยจิตอันกว้างขวางเพื่อบรรลุความเกษมจากโยคะทั้งสี่คือพระนิพพานบุรุษนั้นยกขึ้นซึ่งไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาในสังขารทั้งมวลอย่างนี้แล้วยังโพธิปักขิยธรรมที่เกิดขึ้นจำเดิมแต่วิปัสสนาอย่างอ่อนให้เจริญพึงบรรลุพระอรหัตผลอันถึงการนั้นว่าความสิ้นสังโยชน์ทุกอย่างเพราะบังเกิดแล้วในที่สุดแห่งมรรคทั้งสี่อันเป็นเหตุสิ้นไปแห่งสังโยชน์ทั้งหมดมิได้เหลือเลยแม้สักสังโยชน์เดียวโดยลำดับพระบรมศาสดาทรงถือเอายอดพระธรรมเทศนาด้วยพระอรหัตผลด้วยประการฉะนี้ในที่สุดทรงประกาศจตุราริยสัจอริยสัจสี่ในเวลาจบสัจธรรมภิกษุนั้นได้บรรลุพระอรหัตผลแม้พระบรมศาสดาก็ทรงสืบอนุสนธิประชุมชาดกว่ายักษ์ในครั้งนั้นได้มาเป็น
ละองคุลิมานส่วนปัญจาวุธกุมารได้มาเป็นเราตถาคตจะหนีแล